สวัสดีค่ะกวางนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำตารางผสมสีหรือ Color Mixing Chart สำหรับสีน้ำค่ะซึ่งการทำตารางผสมสีนะคะจะช่วยให้เราทำความรู้จักกับสีน้ำของเรามากขึ้นว่าสีนี้ผสมกับสีนี้จะได้สีอะไรหรือแม้แต่ว่าไม่ควรเอาสีอะไรผสมกับสีอะไรไม่ควรในที่นี้ก็คือมันจะมีบางสีค่ะที่พอผสมกันออกมาแล้วจะได้เป็นสีหม่นๆเหมือนสีโคลนมันก็จะสามารถเป็นตัวช่วยในการใช้อ้างอิงเวลาที่เราเอาสีน้ำไปใช้จริงค่ะสำหรับสมุดสีน้ำทางด้านซ้ายนะคะคือ Color Swatch ของเซตสีน้ำที่เราได้มาใหม่การทำ Color Swatch ก็เป็นการทำความรู้จักสีน้ำเบื้องต้นว่าแต่ละสีเวลาอยู่บนกระดาษจริงแล้วเป็นยังไงหรือว่าเวลาลงสีแบบใช้น้ำน้อยกับใช้น้ำเยอะจะออกมาเป็นยังไงถ้าใครสนใจวิธีการทำ Color Swatchสามารถกดเข้าไปดูคลิปของเราที่ขึ้นด้านบนนี้ได้เลยนะคะเราจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างไว้ให้ด้วยค่ะส่วนอันนี้เป็นตารางผสมสีที่เราจะมาทำให้ดูในวันนี้นะคะโดยจะเอาสีทั้งหมดมาผสมเป็นคู่ๆแล้วก็ระบายลงในช่องเล็กๆแต่ละช่องค่ะแต่ปัญหาก็คือว่าตอนที่เราทำเจ้าแผ่นนี้ค่ะเราลืมกดอัดวิดีโอแล้วก็ทำไปค่อนข้างเยอะเกินกว่าจะเริ่มใหม่แล้วด้วยวันนี้เราก็เลยจะมาทำของเซต12สีให้ดูกันนะคะในส่วนของกระดาษที่เราใช้นะคะเราจะใช้เป็นกระดาษสีน้ำของ Canson Heritage หนา300 GSM แล้วก็ผิวเป็นแบบ Cold Paste ขนาด A4 ค่ะคือถ้าจำนวนสีเยอะค่ะอาจจะต้องหากระดาษใหญ่ๆหน่อยอย่างของเราที่เป็น24สีเราก็ใช้ขนาด A4 นี่แหละค่ะแต่ช่องตารางมันจะเล็กมากๆซึ่งถ้าเล็กเกินไปอาจจะลำบากเวลาทำหรือว่าเวลาทำเสร็จแล้วอาจจะดูยากก็มาเริ่มกันเลยนะคะเราจะเว้นที่ด้านบนไว้สำหรับเขียนชื่อเซตค่ะแล้วก็จะแบ่งตารางทั้งแนวตั้งแนวนอนด้านละ13ช่องช่องแรกจะเป็นช่องที่เอาไว้เขียนชื่อสีนะคะก็จะกว้างกว่าหน่อยอย่างของเรานี่กว้าง3เซนส่วน12ช่องที่เหลือจะเป็นสำหรับสีน้ำทั้งหมด12สีของเราค่ะในส่วนของ12ช่องนะคะใครจะตีตารางแบบเว้นระยะหรือไม่เว้นระยะก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยค่ะแต่ถ้าตีตารางแบบไม่เว้นระยะอาจจะต้องระวังหน่อยเวลาลงสีนะคะเพราะว่าถ้าช่องข้างๆสียังไม่แห้งสีอาจจะไหลไปผสมกันได้ค่ะของเราก็จะเว้นระยะห่างเล็กๆระหว่างช่องเอาไว้โดยแต่ละช่องของเราจะกว้าง 1.3 เซนแล้วก็เว้นระยะทุก2มิลค่ะก็จะได้ตารางออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะเขียนรหัสสีไว้ข้างๆช่องทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนโดยเรียงสีตามในเซตเลยค่ะขั้นตอนถัดมาเราจะระบายสีทั้ง12สีลงในช่องใหญ่ทั้งแนวนอนแนวตั้งแล้วก็แนวทะแยงค่ะสำหรับแนวทะแยงนะคะคือมันเหมือนกับว่าเป็นการผสมสี2สีแหละค่ะแค่บังเอิญว่าสีทั้ง2สีมันเป็นสีเดียวกันก็จะระบายสีเดียวกันทั้ง3ช่องค่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ12สีทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการผสมสีนะคะก็จะเริ่มจากสีแรกของเราเป็นสีเทา
ก็จะเอามาผสมกับสีที่2ซึ่งเป็นสีดำด้วยอัตราส่วนของสีเท่าๆกันแล้วก็ระบายลงในช่องนี้ต่อไปก็จะใช้สีแรกเหมือนเดิมค่ะผสมกับสีที่3คือสีขาวแล้วก็ระบายในช่องถัดไปแต่ทีนี้จะเห็นว่าสีที่ผสมแต่ละคู่มันจะมีคู่ของมันอยู่ค่ะคือฝั่งด้านบนของแนวทะแยงกับฝั่งด้านล่างของแนวทะแยงเพราะฉะนั้นทุกสีที่ผสมจะระบาย2ช่องอย่างสีแรกผสมกับสีที่2ก็จะระบายลงในช่องนี้ด้วยค่ะเราก็จะมีเทคนิคที่ทำให้ผสมสีได้ไวขึ้นนะคะคือใช้ผู้กันเอาสีแรกมาแต้มๆไว้ในจานสีแล้วพอจะระบายลงในช่องก็ค่อยเอาอีกสีมาผสมกับสีที่อยู่ในจานค่ะแต่วิธีนี้ก็อาจจะมีข้อเสียเหมือนกันนะคะคือการจะกะเรื่องอัตราส่วนของสีทั้ง2สีให้เท่ากันเนี่ยอาจจะทำลำบากจนกลายเป็นว่าสีมันเอนไปทางสีใดสีหนึ่งมากเกินไปก็จะต้องระวังตรงนี้กันด้วยนะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเขียนชื่อสีด้วยหมึกลงในช่องใหญ่ก็เสร็จแล้วนะคะการทำตารางผสมสีพอทำแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่ามีบางสีที่ผสมกันแล้วได้สีออกมาที่คล้ายกันมากหรือบางสีที่ผสมออกมาแล้วดูหม่นๆไม่น่าใช้แล้วก็อีกอย่างค่ะถ้าเทียบระหว่างตารางผสมสีอันนี้กับแบบ24สีของเราจะเห็นว่าภาพรวมแบบ24สีดูสวยกว่ามากซึ่งก็เกิดได้จาก2สาเหตุค่ะอย่างแรกก็คือในเซต24สีจะมีบางสีที่ค่อนข้างมีสีสดใสแล้วอีกอย่างที่น่าจะมีผลมากที่สุดก็คือการเรียงสีค่ะจะเห็นว่าแบบ24สีจะมีการเรียงสีแบบสเปกตรัมก็คือเริ่มจากสีเหลืองคือจริงๆจะเริ่มจากสีอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเซตที่เขาให้มาเขาเริ่มจากสีเหลืองแล้วก็จากสีเหลืองก็ไปเป็นสีส้มจากสีส้มเป็นสีแดงสีแดงเป็นสีม่วงสีม่วงเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆตามนี้ค่ะแต่เซต12สีของเราเนี่ยเหมือนเขาจะเรียงมาแบบว่า
เอาสีหลักๆหรือพวกแม่สีไว้แถวบนแล้วก็เอาสีรองไว้แถวล่างพอมันไม่ได้เรียงแบบสเปกตรัมอะค่ะสีที่ผสมออกมาในตารางมันก็จะดูสเปะสปะไปหน่อยถ้าใครอยากให้ตารางออกมาดูดีดูสวยดูสีสันสดใสก็อาจจะเอาสีมาเรียงใหม่ก่อนที่จะทำก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย